เจริญพรอนุโมทนานะเช้าลุกมาฟังธรรมเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ทำอย่างนี้แหละแต่ละเดือนคอยดูอาทิตย์ไหนครูบาอาจารย์องค์ไหนนะมาเทศสมัยก่อนจัดกันหลายวัดเวียนกันมีแทบทุกอาทิตย์เราก็เลือกเอาองค์ไหนเราฟังแล้วเข้าใจถึงอกถึงใจเข้าไปบางองค์ไปเห็นทีเดียวก็ถอยไม่เอานะของจริงก็มีนะของเก๊ก็มีธรรมดาเราดูที่หลักธรรมว่าคำสอนอันไหนที่เราเอาไปปฏิบัติแล้วเนี่ยชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมีความสุขเราภาวนาจุดหมายปลายทางก็เพื่อความพ้นทุกข์นะแต่ยิ่งเราพ้นทุกข์เท่าไหร่นะเราก็ยิ่งมีความสุขท่านไม่ได้ให้เน้นที่ความสุขเดี๋ยวพวกเราจะไปติดความสุขกันซะหมดความสุขมันก็มีหลายระดับความสุขที่เป็นความปรุงแต่งก็มีความสุขที่เหนือความปรุงแต่งก็มีนะงั้นท่านเลยไม่ได้เน้นว่าให้ไปหาความสุขเพราะว่าพวกเรารู้จักแต่ความสุขที่ปรุงแต่งอย่างในชีวิตคนเราแต่ละคนนะหรือกระทั่งสัตว์ทั้งหลายนะก็รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันทั้งหมดนะธรรมดาในการจะแสวงหาความสุขของสัตว์เนี่ยของคนอะไรที่ก็แตกต่างกันไปของสัตว์นะมันวันนี้ไม่ถูกใครเข้ามาฆ่าก็มีความสุขวันนี้มีอาหารกินอิ่มนะมีความสุขแย่งตัวเมียได้ก็มีความสุขฟังก็คล้ายๆคนเหมือนกันนะเราอยู่อย่างปลอดภัยแล้วก็รู้สึกมีความสุขมีอาหารการกินมีที่อยู่ที่กินอะไรมีความสุขมีคู่มีคู่ครองก็มีความสุขมีความสุขอันนี้เป็นสามัญของสัตว์ในกามเรียกกามาวจรภูมิความสุขจากการเสพอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายมีความสุขทั่วๆไปที่คนทั้งหลายรู้จักแย่งกันจะเป็นจะตายฆ่ากันตายก็เรื่องความสุขพวกนี้แหละแย่งผลประโยชน์กันก็ฆ่ากันตายหรือบางทีสมัยก่อนมีเยอะนะเดี๋ยวนี้ไม่รู้คงไม่ค่อยมีแล้วเมื่อก่อนก็ให้ชาวบ้านเข้าไปตัดไม้ถางป่าอะไรอย่างเงี้ยพอทำเป็นไร่เป็นนาสำเร็จนะก็ยิงทิ้งบ้างอะไรบ้างแย่งที่ดินกันก็มีพวกนี้ไม่กลัวบาปกลัวกรรมคิดว่าชีวิตมีชาติเดียวอันตรายมากเลยนะพวกที่คิดว่าตายแล้วศูนย์เนี่ยก็จะละโมบล้มมากแสวงหาไม่ถูกทำนองครองธรรมอะไรเงี้ยเนี่ยแต่ละคนนะมันก็อยากได้ความสุขดิ้นรนไปตามสติปัญญารวยๆแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยมีชื่อเสียงแล้วมีความสุขบางคนแก่มากๆนะอายุจะ80อยู่แล้วยังอยากใหญ่อยากโตอยากมีอำนาจอะไรเงี้ยนันเซนไม่นานก็ตายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่สติปัญญาของแต่ละคนนะว่าจะหาความสุขยังไงแต่ความสุขที่อิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรพวกนี้เป็นความสุขในระดับของความปรุงแต่งอย่างหยาบๆ
เรียกปรุงด้วยอำนาจของกามราคะนี่มันยังมีความสุขที่เหนือกว่านั้นนะอยากชวนพวกเรา ถ้าเราเคยสัมผัสความสุขที่สูงกว่าความสุขระดับกามเรื่องหมูหมากาไก่มันก็ต้องการเหมือนกันไม่ได้อัศจรรย์อะไรความสุขที่อัศจรรย์กว่านั้นนะคือความสุขที่ให้พัฒนาจิตให้อยู่ในอารมณ์ที่มีความสุขอันนี้พวกนักปราชญ์พวกคนฉลาดสมัยโบราณเขาก็พยายามแสวงหากันอย่างพวกฤาษีชีไพรนะเขาก็ฝึกเข้าฌานกันทำสมาธิอะไรเงี้ยถ้าเราเคยเข้าสมาธิเราจะรู้เลยว่าความสุขในกามเนี่ยเป็นความสุขที่ร้อนมากนะเป็นความสุขร้อนนะทุรนทุรายไม่มีวันเต็มไม่มีวันอิ่มนี่ถ้าเราทำสมาธิได้จะใช้กรรมฐานที่จิตเราเข้าฌานได้อย่างอานาปานสติเข้าฌานได้หรือกายคตาสตินะพิจารณากายลงไปเรื่อยๆผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกนะเป็นของไม่สวยไม่งามเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยอันนี้คิดเอานะพิจารณาย่อเป็นสมถะกรรมฐานพิจารณาไปจิตรวมได้นั้นบางทีบางคนก็ไปเพ่งกสิณจุดเทียนขึ้นสักเล่มหนึ่งแล้วก็เพ่งไปลืมตาดูนะแล้วก็หลับตาแล้วก็นึกถึงภาพของไฟพอมันเริ่มไม่ชัดนะก็ลืมตามาดูอีกเมื่อก่อนหลวงพ่อรู้จักครูบาอาจารย์องค์หนึ่งนะท่านเล่าให้ฟังตลกดีท่านมาตอนท่านบวชใหม่ๆท่านฝึกกสิณไฟก็จุดเทียนไว้อยู่ในกุฏิแล้วภาวนาไปเรื่อยๆวันหนึ่งเนี่ยท่านรู้สึกว่าวันนี้ภาวนาดีมากเลยได้กลิ่นควันไฟนะได้กลิ่นเลยแล้วก็รู้แสงสว่างกว้างมากขึ้นแล้วร้อนด้วยแต่ก็รู้สึกวันนี้ภาวนาดีจังเลยดีใจแต่ตอนหลังชักเอะใจควันมันเยอะขึ้นลืมตาดูไอ้เทียนมันล้มนะมันจะไหม้กุฏิอยู่แล้วตั้งแต่นั้นท่านเลยเปลี่ยนไม่เอาแล้วกสิณไฟน่ากลัวไปท่านเอากสิณน้ำเวลาจะทำกสิณน้ำนะสำหรับพระก็ใช้ฝาบาตรนะเอาน้ำมาใส่แล้วก็นั่งมองไปนะทำใจนึกถึงน้ำไปเรื่อยๆท่านบอกอย่างนี้เย็นดีน้ำหกไปก็ไม่เดือดร้อนนะถ้าไฟไหม้กุฏินี่เดือดร้อนเนี่ยคนที่ท่านเล่นในพวกนี้ได้แล้วนะท่านจะไม่ค่อยสนใจเรื่องกามอย่างถ้าเราทำอานาปานสตินะจิตเรารวมลงไปลมหายใจระงับแล้วเกิดแสงสว่างขึ้นแทนเรามองไปที่แสงสว่างนะประคับประคองไว้สุดท้ายจิตมันมีกำลังมากขึ้นนะมันสามารถย่อแสงให้เล็กเท่าปลายเข็มได้นะหรือว่าขยายให้ใหญ่เหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์อะไรเงี้ยสว่างไปครอบโลกนะอันนี้เป็นเรื่องของกสิณนี่พอทำอย่างนั้นแล้วจิตก็มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยพอจิตมันเข้าฌานได้มันจะรู้เลยความสุขอย่างโลกอย่างที่คนเขาแสวงหากันนะมันเหมือนความสุขของเด็กทารกไปคุยเลนคุยอะไรสกปรกเล่นคลุกฝุ่นคลุกทรายอยู่ก็มีความสุขแล้วเนี่ยจัดใจของคนซึ่งทำสมาธิได้เข้าฌานได้นะจะรู้สึกกามสุขเนี่ยต่ำต้อยสกปรกเหมือนเด็กคลุกฝุ่นเท่านั้นเองเด็กมันเล่นฝุ่นเล่นทรายมันก็มีความสุขไหมมันก็มีนะแต่ผู้ใหญ่ให้ไปเล่นอย่างนั้นก็ไม่รู้สึกว่าดีแล้วคนที่ภาวนาจิตทำสมาธิสำเร็จนะจะไม่รู้สึกนะว่ากามสุขเป็นของดีแล้วเพราะงั้นจิตมันก็จะอัปเกรดขึ้นไปนะ
เข้าถึงความสุขความสงบที่ประณีตเป็นลำดับไปยิ่งถ้าเราภาวนาไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งร่างกายมันหายไปเวลาร่างกายหายนะโลกนี้หายไปพร้อมๆกับร่างกายนะเพราะร่างกายเรามันเป็นส่วนหนึ่งของโลกเท่านั้นเองนะพอภาวนาจิตรวมลงไปนะจิตละกายเหลือแต่จิตอันเดียวตรงนี้จิตมันเข้าไปถึงอรูปถ้าจิตเราพัฒนาไปถึงอรูปนะพอมันถอยออกมาที่รูปฌานเราจะรู้สึกว่ามันเป็นทุกข์แล้วมันไม่ใช่ของดีต่อไปแล้วเหมือนอย่างถ้าเราทำฌานที่8ได้นะพอจิตถอยลงมาฌานที่7เนี่ยเราจะรู้สึกว่าแหมมันหยาบนะไม่สนุกแล้วไม่ดีแล้วอยู่ฌานที่7ลดลงมาฌานที่6อะไรเงี้ยรู้สึกไม่ดีรู้สึกว่าจิตเสื่อมนะอันนี้มันก็ยังเป็นการแสวงหาความสุขที่ยังเป็นระดับความปรุงแต่งอยู่ความสุขของฌานสมาบัติทั้งหลายเนี่ยเป็นความสุขระดับที่ยังปรุงแต่งอยู่ในอย่างถ้าพวกเราเนี่ยความสุขของเราอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางร่างกายอะไรเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในกามภูมิก็มีความสุขแบบในกามสุขบ้างทุกข์บ้างปนกันไปพอเราเข้าถึงรูปฌานเรียกรูปภูมิจิตก็สูงขึ้นไปอีกมีความสุขแล้วจะรู้สึกว่าความสุขในกามภูมิไม่เอาไหนเลยถ้าเราขึ้นไปถึงอรูปภูมิได้เราจะรู้สึกว่าความสุขในรูปภูมิก็ยังไม่เอาไหนยังหยาบยังกระทบกระทั่งไม่มีความสุขจริงเวลาเราเข้าสมาธิจริงๆนะลงไปลึกๆสงบเงียบไม่มีความคิดดับนะความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีเหลือสติประคองรักษาจิตไว้อันเดียวนะจิตมันมีความสุขมันเต็มอิ่มเวลาที่มันถอนออกจากสมาธิมันจะรู้สึกมันอิ่มเอิบมันซึมซ่านไปทุกขุมขนเลยมีความสุขแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายแล้วถ้าสมาธิเราดีนะความสุขอันนี้ทรงอยู่หลายวันเนี่ยเราจะรู้สึกว่ากามสุขเป็นของเล่นๆไม่ได้เรื่องแต่บรรดาความสุขในฌานสมาบัตินะมันก็ยังเป็นความปรุงแต่งอยู่ต้องมีการแต่งแล้วมันก็เมื่อสิ่งใดมันยังเป็นความปรุงแต่งอยู่ได้มันก็ยังตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์อยู่เพราะฉะนั้นอย่างฤาษีชีไพรนะอย่างเจ้าชายสิทธัตถะไปเรียนเข้าสมาธิกับฤาษีได้ถึงฌานที่8แล้วพอออกจากฌานที่8ท่านก็รู้สึกมันไม่เห็นมีสาระอะไรเลยมันยังไม่พ้นทุกข์หรอกยังทุกข์เหมือนเดิมแล้วเท่าที่หลวงพ่อสังเกตนะคนที่ติดสมาธิมากๆเนี่ยพอจิตถอยออกมาอยู่กับโลกอย่างนี้นะมันทุกข์มากกว่าคนทั่วๆไปนะอย่างพวกเราอย่างเงี้ยมันอยู่กับโลกเงี้ยมันก็รู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างนะพอไปเข้าฌานแล้วออกมากระทบโลกนะโลกนี้ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟไปหมดเลยเพราะมันหยาบเป็นของหยาบไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตให้ดีนะพวกที่ติดฌานนะติดสมาธินะพอถอยออกมาจากสมาธิอารมณ์ร้ายนะจะโมโหง่ายคล้ายๆไปอยู่ในห้องปลอดเชื้อมานานนะออกมาเจอเชื้อโรคทีเดียวตายเลยนะงั้นความสุขที่เนื่องด้วยความปรุงแต่งเนี่ยยังไม่มีสาระแก่นสารที่แท้จริงถามว่ามันดีไหมมันก็ดีไปตามลำดับของมันนะแต่สุดท้ายมันก็เสื่อมเพราะฉะนั้นเราชาวพุทธเนี่ยเรามีบุญวาสนานะพระพุทธเจ้าสอนให้เราค้นหาความสุขที่พ้นจากความปรุงแต่งอันนี้ไม่มีในศาสนาอื่นไม่มีในศาสดาอื่นที่อื่นนะเขามีแต่ความสุขที่ปรุงแต่งทั้งนั้นนะเช่นแต่งนะคิดว่าทำฌานไปแล้วเราจะได้ไปอยู่กับพระเจ้านะไปอยู่กับองค์โน้นองค์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นเรื่องแต่งเอาความปรุงแต่งเข้าไปแล้วก็เสื่อมถ้าเราเคยอ่านเรื่องของอย่างของเอาพูด
ของฮินดูอะไรเงี้ยนะเขามีเทวดาเยอะใช่ไหมถามว่าเทวดาเขามีความสุขจริงไหมเทวดาเขายังต้องรบกับอสูรอยู่นะยังต้องทำสงครามอยู่ยังมีความพลัดพรากจากสิ่งที่รักยังมีความไม่สมอยากอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่ดังนั้นความสุขในความปรุงแต่งนะกระทั่งอยู่ในเทวโลกในพรหมโลกนะก็ไม่ได้ว่ามีความสุขจริงอย่างเคยมีเทวดาองค์หนึ่งนะชื่อปัญจสิกขาอะไรสิงขรหรืออะไรจำไม่ได้นะองค์นี้เขาเล่นพิณเก่งไปหลงรักที่ดาสูรเขาแล้วก็เสียใจไม่ได้พ่อเขาไม่ยกให้นี่พระอินทร์ใช้ให้มาเป็นทูตมาหาพระพุทธเจ้ามาทูลพระพุทธเจ้าว่าพระอินทร์จะขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเทวดานี่ก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านะแล้วก็มาดีดพิณสรรเสริญพระพุทธเจ้าแล้วก็ควบกับการชมสาวไปด้วยปนกันนะเพราะใจลึกๆคิดแต่สาวนะพระเจ้าก็ได้ยินท่านก็ถอยออกจากสมาธิตอนนั้นก็เข้าสมาธิไม่ลึกนะถ้าเข้าสมาธิลึกไม่ได้ยินหรอกถ้าระดับปฐมฌานระดับอะไรเงี้ยยังได้ยินพอได้ยินท่านออกมาเทวดานี้ก็ทูลว่าพระอินทร์จะมาเฝ้าเสร็จแล้วพอพระอินทร์ได้เฝ้าได้ฟังธรรมะถูกอกถูกใจให้รางวัลไปขอลูกสาวนะที่เขาอยากได้เอามาให้เห็นไหมเทวดาก็ยังมีความทุกข์นะอยากจีบสาวลูกสาวนะพ่อเขาไม่เอาด้วยอะไรเงี้ยความทุกข์ก็ไม่ได้ต่างกับพวกเราเท่าไหร่หรือเทวดานะมีชีวิตยืนยาวสุดท้ายก็ตายสุดท้ายก็ต้องตายลงมาเกิดอาจจะเกิดไม่ดีด้วยอาจจะไม่ได้เกิดเป็นคนด้วยซ้ำไปเกิดลงอบายไปก็มีนะอย่างกระทั่งระดับพรหมเคยได้ยินครูบาอาจารย์เล่านะพวกพรหมบางทีตายแล้วตกนรกนะคนเข้าฌานเก่งๆเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ภูมิที่จะมีความสุขที่แท้จริงได้ในกามาวจรทั้งหลายหรือรูปาวจรอรูปาวจรภพของสัตว์ทั้งหลายเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานภพของมนุษย์อะไรภพของเทวดาเนี่ยอันนี้อยู่ในกามาวจรภูมิความสุขนั้นมันก็เจือด้วยความทุกข์อยู่เสมอแล้วทุกข์จากความพลัดพรากจากสิ่งที่รักทุกข์จากการประสบสิ่งที่ไม่รักสุขทุกข์จากความไม่สมปรารถนาอยากได้แล้วไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วทุกข์เพราะความตายความแก่ความเจ็บความตายหนีไม่พ้นเทวดาก็มีความแก่นะแต่เขาร่างกายเขาก็เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่อย่างเงี้ยตลอดตอนที่เขาจะตายนะร่างกายเขาจะทรุดโทรมลงรัศมีจะเศร้าหมองเนี่ยเริ่มแก่เริ่มเจ็บให้ดูแล้วแต่ช่วงเวลานี้มันจะสั้นนิดหนึ่งพวกเพื่อนเทวดาก็จะรีบมาบอกนะทำใจให้ดีๆนะจะตายแล้วล่ะตั้งใจไว้นะขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะอย่างพวกเราพอจะตายใช่ไหมก็จะขอให้ไปเป็นเทวดาแต่พวกเทวดานะเขาฉลาดกว่าเราหน่อยเขาบอกขอให้ได้เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์นะมันเป็นภูมิที่สูงนะมนุษย์ว่าผู้มีใจสูงเป็นจิตใจที่สามารถพัฒนาไปสู่มรรคผลนิพพานได้ง่ายเทวดาพรหมเขาก็ทำมรรคผลนิพพานได้นะแต่ว่ามันยากกว่าอย่างการจะทำมรรคผลนิพพานเนี่ยเราต้องเห็นความจริงของรูปนามของกายของใจนะว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตากายของเทพกายของพรหมดูมันเที่ยงอะตอนที่ไปเห็นมันไม่เที่ยงเนี่ยตอนจะตายแล้วนะหมดเวลาที่จะภาวนาแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาเสียเปรียบเรานะเรามีร่างกายที่น่าเกลียดเหม็นอย่างนี้แหละก็เป็นภูมิที่เหมาะนะเป็นภพที่เหมาะอยู่ในกามาวจรนะเป็นแต่ว่าจัดเป็นภพมนุษย์
เป็นภพที่เหมาะที่สุดนะสำหรับการภาวนาเพราะภพของมนุษย์เนี่ยทุกข์ก็ไม่นานเกินไปสุขก็ไม่นานเกินไปนะกุศลก็ทำง่ายสามารถทำได้ทำทานอะไรเงี้ยนะเป็นเทวดาจะทำทานเนี่ยคิดหนักเลยไม่รู้จะทำยังไงหรือเป็นพรหมนะไม่รู้จะทำทานยังไงมนุษย์เราไม่ใช่ต่ำต้อยนะพวกเราควรจะดีใจว่าเราได้เกิดเป็นมนุษย์นะแล้วเมื่อเป็นมนุษย์ทั้งทีอย่าแสวงหาแต่กามสุขกระทั่งสุขจากการเข้าสมาธิมันดีแต่มันไม่ดีจริงมันยังเจอทุกข์เจอโทษเจอความไม่แน่นอนอยู่เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราสามารถแสวงหาความสุขที่พ้นจากความปรุงแต่งได้ความปรุงแต่งตัวนี้แหละตัวร้ายกาจปรุงทั้งดีปรุงทั้งชั่วหรือพยายามจะไม่ปรุงนี่ก็คือความปรุงตราบใดที่ยังมีความปรุงแต่งเกิดขึ้นความดิ้นรนของจิตใจก็ยังมีความที่จิตจะเข้าไปหยิบฉวยยึดถือตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาก็ยังมีความทุกข์ก็ยังมีอยู่เคยได้ยินประโยคนี้ไหมว่าความสงบเป็นความสุขอย่างยิ่งความสงบนะเป็นความสุขสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีนี่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะนี่บางองค์ก็บางคนก็ได้เข้าฌานแล้วมันสงบแต่มันสงบจริงแต่มันสงบไม่ยั่งยืนสุดท้ายมันก็ไม่สงบเข้าฌานได้มันก็ออกจากฌานมาได้อีกนี่ท่านบอกสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีทำไงเราจะพบความสงบแล้วก็พบความสุขที่พ้นความเสียดแทงทั้งหลายไปแล้วพระพุทธเจ้าก็สอนอีกนะนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานนี่แหละคือบรมสุขอีกที่หนึ่งท่านก็สอนสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเพราะในความเป็นจริงแล้วนิพพานคือความสงบนะถ้าใครเขาถามเราว่านิพพานเป็นยังไงก็ตอบไปเสียงดังๆเลยนิพพานมีลักษณะยังไงถ้าใครเขาถามนะตอบไปได้เลยนิพพานมีลักษณะสงบเรียกว่าสันติลักขณะมีลักษณะสงบเนี่ยองค์ธรรมของนิพพานนะคือสงบสงบจากกิเลสสงบจากความดิ้นรนปรุงแต่งสงบจากความเสียดแทงของธาตุของขันธ์อันจิตมันพ้นธาตุพ้นขันธ์ไปมนุษย์สามารถแสวงหาความสุขของพระนิพพานได้พวกเราสามารถแสวงหาได้ไม่ได้ยากเกินไปในยุคในสมัยที่ธรรมะของพระพุทธเจ้ายังดำรงอยู่นะการที่เราจะแสวงหามรรคผลนิพพานเนี่ยยังเป็นไปได้ถ้ายุคที่ไม่มีพระพุทธศาสนาดำรงอยู่นะการแสวงหามรรคผลนิพพานจะยากกว่านี้หลายเท่าแสวงได้ไหมได้บางท่านแสวงได้ด้วยตัวเองนะในยุคที่ไม่มีพระพุทธศาสนาคือบรรดาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเก่งนะเก่งกว่าพระโมคคัลลาสารีบุตรอีกคือท่านแสวงหาโมกษะความพ้นทุกข์แสวงหานิพพานได้ด้วยตัวเองแล้วธรรมะที่ทำให้ท่านไปสู่พระนิพพานได้ก็เป็นธรรมะอันเดียวกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค้นพบนั่นแหละเพียงแต่ท่านไม่ได้สอนคนอื่นไม่ได้ตั้งความปรารถนาที่จะมาสงเคราะห์สัตว์อื่นท่านคิดว่าท่านต้องเอาตัวให้รอดก่อนตัวเองยังไม่ค่อยจะรอดเลยต้องช่วยตัวเองให้รอดนะมันก็มีเหมือนกันนะในยุคที่ไม่มีพุทธศาสนาแล้วก็มีคนสามารถหาความพ้นทุกข์ได้นี่พวกเราได้เปรียบเราอยู่ในยุคที่พระพุทธศาสนายังดำรงอยู่หนทางที่เราจะไปสู่พระนิพพานมีทางเดียวนะมีทางเดียวเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเป็นเอกายนมรรค
เป็นเส้นทางอันเดียวก็คือการเจริญสติปัฏฐานเห็นไหมการเจริญสติปัฏฐานเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นอันนี้พระพุทธเจ้าบอกไว้อย่างนี้นี่บางคนไปเรียนตำรามากไปนะลืมคำสอนตรงนี้ไปเลยคิดว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำสติปัฏฐานพระพุทธเจ้านั่งคิดพิจารณาธรรมะไปเรื่อยๆแล้วเข้าใจด้วยการคิดเอาไม่ใช่คิดเอาไม่สามารถเข้าใจธรรมะได้ต้องเห็นสภาวะถึงจะเข้าใจได้อย่างพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะนะเห็นสภาวะทุกข์เนี่ยทุกข์เป็นความบีบคั้นใช่ไหมทั้งหลายเนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากชาติท่านเห็นสภาวะของชาติพวกเราทุกข์เราก็ไม่ค่อยจะรู้นะชาติยิ่งไม่รู้จักใหญ่เลยเราก็บอกเราเป็นชาติไทยชาติจีนชาติลาวอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ใช่ชาติในความหมายของพระพุทธเจ้านะชาติคือการที่จิตนั้นเข้าไปหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาแล้วเวลาเราภาวนานะมันจะวางตาหูจมูกลิ้นกายไปก่อนนะแล้วตัวสุดท้ายที่มันจะวางได้คือจิตถ้าวางจิตได้ก็คือวางทุกข์ลงไปแล้วเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจคือตัวทุกข์คือก้อนทุกข์ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์นี่ถ้าเราสามารถวางลงไปได้เราก็พ้นจากความทุกข์ในเจ้าชายสิทธัตถะท่านเห็นชาติคือการที่จิตมันตะครุบจิตขึ้นมามันตะครุบเอาตาหูจมูกลิ้นกายขึ้นมาแล้วอะไรทำให้มีชาติเพราะมีภพคืออะไรคือความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตคือการกระทำกรรมของจิตคือจิตเราเกิดพฤติกรรมถ้าภาษายุคนี้เรียกมีพฤติกรรมพฤติกรรมตัวนี้มาจากตัวจงใจแล้วพฤติกรรมตัวนี้มาจากความยึดถืออย่างเรายึดถือตัวเองเนี้ยเราก็อยากทำไงเราจะหลุดพ้นทำไงเราจะดีอย่างที่พวกเราภาวนากันนะทำไมเราทำไม่ค่อยสำเร็จนะเราภาวนากันแทบเป็นแทบตายบางคนทุ่มเทแต่มันไม่ได้ผลนะเพราะมันทำด้วยตัณหามันมีความอยากเกิดขึ้นนะกระทั่งอยากปฏิบัติอยากบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยสิ่งเหล่านี้ท่านเจ้าชายสิทธัตถะท่านเห็นนะท่านไล่ลงมามีตัณหาก็มีความยึดมั่นมีความยึดมั่นก็มีความปรุงแต่งมีความปรุงแต่งก็มีความหยิบฉวยนะจิตตะครุบเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาตาหูจมูกลิ้นกายนี่เป็นส่วนของรูปใช่ไหมใจนี่เป็นส่วนของนามเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดถือเอารูปเอานามขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ทุกข์ทันทีเพราะอะไรเพราะพระพุทธเจ้าบอกสังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ก็คือรูปนามนั่นแหละคือตัวทุกข์ถ้าเราหยิบฉวยรูปนามขึ้นมาโดยเฉพาะการหยิบฉวยตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมาคือการหยิบฉวยรูปนามนั่นเองก็คือหยิบเอาตัวทุกข์ขึ้นมาเหมือนเราเห็นฐานไฟแดงๆนะเราเป็นเด็กไร้เดียงสาเรามีอวิชชาเราไม่รู้ว่าฐานไฟแดงๆเป็นอันตรายเห็นมันสีสวยดีไปหยิบมันเล่นนะพวกเราที่ยังมีอวิชชาอยู่เราไม่รู้หรอกว่าการที่เราไปตะครุบเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าอายตนะหกอะไรเนี่ยเราไปหยิบเอาขึ้นมาเราไปหยิบก้อนทุกข์ขึ้นมาเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะท่านเห็นนะว่าตัวนี้มันทุกข์ตรงที่ท่านรู้แจ้งแทงตลอดรู้เหตุรู้ผลนะตัวนี้คือวิชชารู้อริยสัจสี่เพราะฉะนั้นท่านภาวนานะไม่ใช่ท่านคิดเอาเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหัดเจริญสติปัฏฐานให้ได้เพื่อวันหนึ่งเราจะได้เข้าถึงฝั่งของพระนิพพานเราจะเข้าถึงความสุขที่อมตะนะเป็นความสุขที่เป็นโลกุตระเป็นความสุขที่พ้นจากความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงนะมีอยู่นะความสุขที่พ้นความปรุงแต่งไม่ใช่มีแต่ความสุขที่ต้องอาศัยความปรุงแต่งอย่างที่พวกเราแสวงหากันต้องมีเงินเยอะๆอะไรเงี้ยต้องมีชื่อเสียงต้องมีเมียสวยอะไรเงี้ยต้องมีลูกฉลาดอะไรเงี้ยมีเงื่อนไขเยอะแยะเลยหรือต้องเข้าฌานถึงจะมีความสุข
วันไหนฌานเสื่อมไม่มีความสุขอะไรเงี้ยอันนี้ความสุขอย่างนี้ยังเหลวไหลอยู่เอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยจริงไม่ได้งั้นเรามาเจริญสติปัฏฐานกันนะลูกหลวงพ่อสอนไว้เยอะแยะแล้วนะเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานก่อนอื่นเราต้องพัฒนาเครื่องมือก่อนเราจะเจริญสติปัฏฐานเนี่ยมีสติระลึกรู้รูปเนี่ยระลึกรู้กายรู้เวทนาคือความสุขทุกข์รู้จิตคือความปรุงดีปรุงชั่วอันนี้จิตสังขารนะรู้ธรรมคือรูปธรรมนามธรรมกุศลอกุศลอะไรทั้งหลายแหล่กระบวนการทำงานของจิตใจนะก่อนที่เราจะรู้อย่างนี้ได้เราต้องมีสติก่อนและสติเป็นของสำคัญมันน่าตกใจนะคนในโลกไม่มีสติปัฏฐานอย่างเก่งก็มีสติโลกขับรถไม่ตกถนนใช่ไหมถ้าไปกินเหล้าก็เมาก็ขาดสติขับรถไปชนกับคนอื่นอย่างนี้สติโลกนะส่วนสติที่จะพาเราไปสู่มรรคผลนิพพานเป็นสติปัฏฐานเป็นสติที่ระลึกรู้กายสติที่ระลึกรู้ความรู้สึกสุขทุกข์ของเรานะเป็นสติที่ระลึกรู้ความปรุงดีปรุงชั่วในจิตใจของเราสติที่ระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายทั้งปวงธาตุขันธ์ธาตุอายตนะอะไรพวกนี้นี่อยู่ในธรรมานุปัสสนาอริยสัจสี่หรือปฏิจจสมุปบาทอะไรพวกนี้อยู่ในธรรมานุปัสสนาอันนี้สูงนะเราเอาของง่ายก่อนเอาของที่เราทำได้กายานุปัสสนาสติปัฏฐานไม่ยากเกินไปเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ไม่ยากจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ไม่ได้ยากอะไรไอ้ที่ยากนะคือธรรมานุปัสสนานะแต่อาศัยการทำกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาทำให้มากอะทำให้มากเจริญให้มากนะสุดท้ายทุกคนมันจะก้าวเข้าไปสู่ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานจะไปรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจได้เพราะแค่พิจารณากายนะดูกายลงไปนะมีสติอยู่กับกายนะก็ถึงพระนิพพานได้มีสติอยู่กับเวทนาก็ถึงนิพพานได้มีสติอยู่กับจิตก็ถึงนิพพานได้ก็จะรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ได้นี่เราจะต้องพัฒนานะสติที่ระลึกรู้ร่างกายขณะนี้เรารู้ไหมร่างกายกำลังนั่งอยู่ใครไม่รู้ว่าตอนนี้กำลังนั่งอยู่ยกมือให้หลวงพ่อดูมีไหมถ้ามีหลวงพ่อจะส่งไปศรีธัญญาหรือบ้านสมเด็จนั่งอยู่แล้วยังไม่รู้ว่านั่งอยู่เนี่ยมันยากไหมที่นั่งอยู่แล้วรู้กำลังนั่งอยู่มันยากไหมที่ขยับตัวแล้วจะรู้ว่ากำลังขยับร่างกายอยู่มันยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้หายใจออกตอนนี้หายใจเข้าเห็นไหมว่าการรู้กายนะไม่ได้เรื่องยากอะไรนะมีสติรู้ความมีอยู่ของร่างกายรู้ถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของร่างกายแม้ร่างกายมีอยู่ถ้าเราใจลอยเมื่อไหร่เรามีร่างกายแต่เราก็ลืมร่างกายอย่างเวลาเราใจลอยแล้วคิดอะไรเพลินไปผู้หญิงบางคนสวยๆนะแล้วเวลาโทรศัพท์นะก็ลืมกายเดินโทรศัพท์ไปนะเกาหัวแกลกๆบางทีเกาก้นเลยนะเนี่ยถ้ามีสติอยู่กับกายก็ไม่ทำนะนักเกลียดอายเขาอะไรเงี้ยแต่พอไม่มีสติอยู่ที่กายนะมันลืมร่างกายมันก็เคลื่อนไหวไปตามความเคยชินของมันจิตมันเคยชินยังไงมันก็สั่งให้กายทำอย่างนั้นแหละพวกเราลองดูนะมันเป็นกรรมฐานที่ไม่ได้ยากอะไรขณะนี้นั่งอยู่รู้ว่านั่งอยู่ขณะนี้เดินรู้ว่าเดินขณะนี้ยืนรู้ว่ายืนขณะนี้นอนรู้ว่านอนแล้วตอนที่นั่งอยู่เนี่ยหายใจออกรู้ว่าหายใจออกหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้านะเนี่ยเคลื่อนไหวหยุดนิ่งอะไรเงี้ยรู้สึกไปไม่ใช่ของยากหลวงปู่ดูลท่านเคยบอกหลวงพ่อว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัตินะตัวนี้เรื่องจริงแท้เลยเราไปคิดวาดภาพวุ่นวายไปเองว่าการปฏิบัติธรรมนะต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้นะต้องนั่งสมาธิให้จิตรวมลงไป
ย่อลงไปจนกระทั่งเกิดแสงเข้มนะเท่ากับรูเข็มอะไรเงี้ยส่งจิตลอดรูเข็มนะอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นเรื่องของปฏิภาคนิมิตนะทำได้ก็ดีแต่ว่ามันก็คือความปรุงแต่งสมาธินะแต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงการเดินปัญญาการเจริญสติปัฏฐานนะมีสติรู้สึกร่างกายไปร่างกายหายใจอยู่รู้สึกอย่าใจลอยแล้วก็อย่าไปนั่งเพ่งนะความผิดพลาดเวลาที่จะรู้กายมีสองอันหนึ่งลืมร่างกายนะอันหนึ่งนั่งเพ่งร่างกายร้อยละร้อยของนักปฏิบัติให้ดูกายก็เพ่งกายเป็นทุกคนนะไม่ต้องตกใจหรอกเพราะอะไรทำไมถึงเพ่งยังดูตัวเองไม่ออกหรอกนะแต่ภาวนาไปเรื่อยๆเราจะรู้นะที่เราเพ่งกายเนี่ยเพราะตัณหามันผลักนะเราอยากปฏิบัติพอคิดถึงว่าเราอยากปฏิบัติเท่านั้นก็จงใจปฏิบัติเห็นไหมพอความอยากเกิดขึ้นก็เกิดความจงใจเกิดเจตนาที่จะปฏิบัติพอเจตนาเกิดขึ้นนะการกระทำกรรมของจิตใจก็เกิดขึ้นจิตทำงานทันทีเลยบังคับตัวเองบังคับจิตไม่สงบก็จะบังคับให้สงบอะไรเงี้ยเนี่ยเราไปสร้างความปรุงแต่งที่วุ่นวายขึ้นมามากมายแล้วปิดกั้นการปฏิบัติที่เรียบง่ายนะแล้วก็ทรงคุณภาพแทนที่เราจะพ้นความปรุงแต่งเราก็ไปนั่งปรุงแต่งเมื่อเวลาเราดูกายเนี้ยเราก็ไปนั่งปรุงแต่งดูซะจนกระทั่งเครียดไปหมดเลยใจก็เครียดร่างกายก็แข็งอะไรเงี้ยดูไปดูมาคอเคล็ดไปเลยนะเนี่ยคือหลงไปในโลกของความปรุงแต่งทั้งหมดเลยแต่ถ้าเราสามารถรู้สึกกายอย่างที่กายเป็นได้นะอย่างขนาดนี้ไม่เห็นจะยากเลยนั่งอยู่รู้สึกไหมเนี่ยพยักหน้ารู้สึกไหมเห็นไหมถ้าใจลอยพยักหน้าก็ไม่รู้สึกใช่ไหมหายใจออกหายใจเข้าถ้าเราใจลอยเราก็ไม่รู้สึกแต่ถ้าเราไปเพ่งลมหายใจหายใจแป๊บเดียวเหนื่อยแล้วหายใจมาตั้งแต่เกิดนะไม่เหนื่อยแต่พอลงมือปฏิบัติกำหนดลมหายใจแล้วเหนื่อยเพราะอะไรเพราะตัณหาเกิดขึ้นอยากปฏิบัติแล้วก็เกิดความจงใจที่จะควบคุมบังคับตัวเองการควบคุมตัวเองอะไรต่ออะไรนั้นเป็นเรื่องของสมถะนะแต่ในขั้นของการเจริญปัญญาเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานจริงไม่ใช่การบังคับเอาแต่เป็นการรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตใจอย่างที่จิตใจเป็นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากรู้ได้ใจซื่อๆรู้ได้ใจธรรมดานี่แหละหรือเราจะรู้เวทนามันยากซะที่ไหนอย่างร่างกายเราเนี่ยนั่งอยู่แล้วยุงมากัดเจ็บเนี่ยเวลาเจ็บมารู้ยากไหมที่จะเจ็บหรือเดินซุ่มซ่ามหัวโขกต้นไม้เจ็บหัวเงี้ยความเจ็บเกิดที่หัวเนี่ยยากไหมที่จะรู้สึกว่าตอนนี้กำลังเจ็บไม่เห็นยากตรงไหนเลยหรือยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้ใจเรามีความสุขหรือใจเรามีความทุกข์หรือใจเราเฉยใช่ไหมมันรู้ได้ทุกคนนะแต่มันละเลยที่จะรู้รู้ได้ทุกคนแหละเพราะฉะนั้นขณะนี้จิตใจเราสุขเราก็รู้ไม่ต้องไปควบคุมมันไม่ต้องไปรักษามีความสุขแล้วทำไงจะอยู่นานๆอันนี้ปรุงแต่งอีกแล้วไม่ใช่การรู้ตามความเป็นจริงแต่หลงเข้าไปปรุงแต่งแล้วเพราะฉะนั้นเราภาวนานะเรารู้กายเราไม่ปรุงแต่งกายไม่ต้องบังคับร่างกายรู้เวทนาเราก็ไม่ปรุงแต่งเวทนาไม่ต้องไปบังคับมันความสุขเกิดขึ้นก็แค่รู้ว่ามันสุขไม่ต้องไปหาทางทำให้ความสุขนี้อยู่นิรันดรนะความทุกข์เกิดขึ้นก็แค่รู้ว่ามีความทุกข์ไม่ต้องหาทางดับความทุกข์หรอกดูไปเรื่อยๆความทุกข์มันไม่เที่ยงหรอกนะถ้าเราเห็นความทุกข์เกิดแล้วเราก็สักว่ารู้ว่าเห็นนะเราอย่ารู้ความทุกข์ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์สุขก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์ทุกข์ก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์หรือถ้าเราเจริญจิตตานุปัสสนาเราก็จะเห็นกุศลก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์อกุศลก็อยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตบางทีเราก็มีศรัทธาบางทีเราก็เสื่อมศรัทธาบางทีเรามีวิริยะมีความเพียรบางทีเราก็ขี้เกียจนะมันเป็นของไม่ยั่งยืนทั้งนั้นเลย
เรารู้อย่างที่มันเป็นนะจิตเป็นกุศลก็รู้จิตเป็นอกุศลก็รู้ในจิตตานุปัสสนานะท่านจะสอนถ้าสังเกตให้ดีนะท่านจะสอนจากอกุศลก่อนนะดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีราคะให้รู้ว่ามีราคะจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะเห็นไหมสอนจากกิเลสก่อนนะท่านไม่ได้สอนบอกว่าดูกราภิกษุทั้งหลายจิตไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะพอจิตมีราคะค่อยรู้ว่ามีราคะไม่ได้สอนอย่างนั้นนะคำพูดของพระพุทธเจ้าแต่ละคำเนี่ยไม่ได้พูดช่วยพูดนะเรียงลำดับของการปฏิบัติอย่างแยบยลที่สุดเลยยิ่งเราภาวนานะเราจะอัศจรรย์ในพระปัญญาตรัสรู้ของท่านนะเริ่มต้นนะจิตเรามีกิเลสนะเราจิตไม่ค่อยจะมีกุศลหรอกนะเพราะฉะนั้นของที่เรามีบ่อยๆนะคือไอ้พวกกิเลสนั่นแหละดูจากของที่เรามีนะพวกขี้โลภมันเห็นอะไรมันก็โลภไปหมดเลยก็เห็นจิตมีราคะนะมันโลภไปไม่ต้องทำอะไรหรอกรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ต้องดับพอมันดับไปจิตไม่มีราคะก็รู้ว่าไม่มีราคะตะกี้มีราคะตอนนี้ไม่มีราคะอะไรเงี้ยรู้อย่างนี้หรือคนขี้โมโหนะเห็นเดี๋ยวจิตก็โกรธดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีโทสะให้รู้ว่ามีโทสะจิตไม่มีโทสะรู้ว่าไม่มีโทสะแม้พอความโกรธเกิดขึ้นเราก็เห็นนะโทสะมันมาได้มันก็ไปได้เกิดแล้วมันก็ดับดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีโมหะให้รู้ว่ามีโมหะจิตไม่มีโมหะรู้ว่าไม่มีโมหะจิตที่ไม่มีโมหะคือจิตที่มันรู้ตื่นเบิกบานขึ้นมานะจิตที่มีโมหะก็มันหลงไปฟุ้งไปอะไรอย่างเงี้ยงั้นตอนนั้นต่อไปถ้าจิตเราฟุ้งซ่านจะทำยังไงดีตั้งคำถามถ้าจิตเราฟุ้งซ่านเราจะทำไงดีทำได้สองอันถ้าฟุ้งมากดูอะไรไม่รู้เรื่องทำสมถะถ้าฟุ้งแล้วยังรู้ทันว่ามันฟุ้งเดินวิปัสสนาเลยเห็นความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตัวอย่างนี้นะบางทีเรียนธรรมะแล้วก็จับประเด็นได้ไม่ครบจับประเด็นได้ไม่ครบถ้วนค่อยๆสังเกตดูคำพูดในพระไตรปิฎกท่านไม่ได้พูดเล่นๆเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าบ้างของพระอรหันตสาวกบ้างแล้วก็เรียบเรียงโดยพระอรหันต์ตั้ง500 องค์นะเพราะงั้นพระไตรปิฎกเป็นของสูงนะเป็นของที่เราเคารพนะทุกวันนี้มันพวกมิจฉาทิฏฐิพวกเซลล์จัดนี่พวกอสุรกายนะเซลล์จัดอ้างพระไตรปิฎกผิดตรงนั้นผิดตรงนี้ตัวเองไม่เข้าใจเองแล้วก็เชื่อแต่ความคิดความเห็นของตัวเองยังมีนักบวชบอกว่าเป็นพระอรหันต์นะยังมาเกิดได้อีกนะถึงจะได้บรรลุพระอรหันต์เพราะเป็นพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยเพี้ยนแสนสาหัสเลยไม่ภาวนาไม่เป็นนะถึงได้คิดได้ขนาดนั้นวิปลาสนะเพราะฉะนั้นพระไตรปิฎกนะเรียบเรียงโดยพระอรหันต์นะเกิดจากพระคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลายรวบรวมโดยพระอรหันต์แล้วก็สืบทอดกันมาต้องรักษานะอย่าปล่อยให้ใครมันทำลายตามใจชอบอย่ามาอ้างเสรีภาพในการนับถือศาสนาแล้วก็ลือพระไตรปิฎกอันนั้นไม่ใช่เสรีภาพนะอันนี้เป็นการล่วงละเมิดแล้วอย่างเราบอกเรามีเสรีภาพไปเจอผู้หญิงสักคนเราข่มขืนอะไรเงี้ยบอกเรามีเสรีภาพทำได้ไหมนะทำไม่ได้ไม่มีเสรีภาพที่จะทำลายพระไตรปิฎกนะไม่ใช่สมบัติของตัวเองนี้มาทำลายตามใจเนี่ยถ้าเราอ่านพระไตรปิฎกเราจะรู้เลยโอ้แต่ละประโยคของท่านนะเรียงร้อยงดงามมากนะอย่างโพชฌงค์ 7เนี่ยนะให้มีสติพอมีสติก็คือคอยรู้กายรู้ใจการที่เรามีสติรู้กายรู้ใจนั่นแหละคือการธรรมวิจัยธรรมวิจยะวิจัยธรรมะอยู่นะแล้วเราก็จะมีดูไปเรื่อยนะมันจะเกิดปีติพอมีปีติเกิดขึ้นเรามีสติรู้ไป
มันจะเกิดปัสสัทธิปิติมันจะขามดาวระงับนะแล้วก็จะเกิดสมาธิเกิดอุเบกขามีสมาธิที่แรกยังชอบอยู่นะยังพอใจนะมีสติรู้ลงไปมันก็เข้าไปอุเบกขาเห็นไหมธรรมะแต่ละบทแต่ละหมวดเนี่ยนะไม่ได้เรียงส่งเดชนะเรียงอย่างงดงามมากเลยภูมิจิตภูมิธรรมไม่ถึงมันก็ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราไปลงมือทำนะถ้าดูจิตนะจิตมีราคะรู้ว่ามีราคะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องแก้รู้เฉยๆนะแต่ว่าถ้าราคะรุนแรงถึงขนาดจะทำผิดศีลแล้วจะไปปล้ำเขาแล้วอย่างเงี้ยอันนี้ต้องสู้ด้วยศีลสติสู้ไม่ไหวแล้วเพราะสติเราอ่อนก็สู้ด้วยศีลว่าอย่างนี้ไม่ถูกมันผิดศีลไม่ทำนะเพราะฉะนั้นศีลก็จำเป็นนะมีศีลมีสมาธิฝึกจิตให้มีเรี่ยวมีแรงให้ตั้งมั่นและเจริญปัญญาการเจริญปัญญารู้กายอย่างที่กายเป็นรู้เวทนาอย่างที่เวทนาเป็นรู้จิตอย่างที่จิตเป็นนะยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้กำลังโกรธไม่ยากแต่ไม่มีใครดูเวลาโกรธขึ้นมาเราจะไปดูไอ้คนที่ทำให้เราโกรธอย่างเราขับรถอยู่นะมีคนมาปาดหน้าเราโกรธนะเราก็จะไปดูไอ้รถที่ปาดหน้าเราอะเราละเลยที่จะรู้ว่าตอนนี้จิตกำลังโกรธแค่นี้เองนะย้อนกลับมาอ่านจิตใจตัวเองเท่านี้เองนะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยอย่างจะรู้กายก็ไม่ใช่เรื่องยากเห็นไหมนั่งอยู่ก็รู้จะรู้เวทนาขณะนี้สุขหรือขณะนี้ทุกข์ยากที่ไหนอะจะรู้จิตใจตัวเองนะมันโกรธขึ้นมานะมันโลภขึ้นมามันหลงขึ้นมาเนี่ยคอยรู้ไปเรื่อยๆนะที่รู้ไม่ได้ก็เพราะไม่ได้สนใจจะรู้โกรธขึ้นมาก็ไปดูไอ้คนที่ทำให้โกรธนะหรืออย่างหมามันมาเห่าเราจะนอนเงี้ยเราโกรธหมาเราไม่สนใจแล้วจิตกำลังโกรธนะเราไปสนใจหมาเงี้ยเนี่ยแค่นี้เองนะไอ้พฤติกรรมอย่างนี้นะที่มันปิดกั้นเราไว้จากธรรมะนะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราเจริญสติปัฏฐานให้ดีนะมีสติรู้กายอย่างที่กายเป็นรู้ธรรมดานี่แหละมีสติรู้เวทนาอย่างที่เวทนาเป็นเวทนาคือพวกสุขทุกข์อะไรพวกนี้มีสติรู้จิตที่เป็นกุศลอกุศลอย่างที่มันกำลังเป็นนะคอยรู้คอยเห็นไปแล้วเราจะเห็นนะทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตนะล้วนแต่ของไม่เที่ยงล้วนแต่ของที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลายล้วนแต่ของที่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเป็นไปตามเหตุตรงนั้นแหละเราจะเข้าใจธรรมะพอเราเข้าใจความจริงนะทั้งรูปนามอย่างตัวกายเนี่ยเป็นตัวรูปใช่ไหมเวทนากับจิตนี่เป็นนามธรรมเราก็จะภาวนาเรื่อยๆเราก็จะเห็นนะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราจิตมันวางถ้ามันวางอย่างแท้จริงนะโดยเฉพาะถ้าละอวิชชาได้นะจิตมันสำลอกตัวเองมันพรากออกจากขันธ์นะมันพรากออกจิตกับขันธ์เนี่ยจะไม่สัมพันธ์กันอีกแล้วแยกออกไปอาสวะกิเลสเนี่ยที่เคยห่อหุ้มจิตเนี่ยมันจะมาครอบงำจิตไม่ได้อาสวะกิเลสนั้นเป็นกิเลสที่ปิดกั้นญาณทัศนะนะทำให้เราไม่เห็นอริยสัจนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเกิดอวิชชาเพราะฉะนั้นอาสวะมันสร้างอวิชชาขึ้นมาเป็นปัจจัยให้เกิดอวิชชาขึ้นมาอวิชชาพอเราไม่รู้อริยสัจเราก็ถูกอาสวะครอบงำใช่ไหมเนี่ยอวิชชาก็เป็นปัจจัยของอาสวะอาสวะก็เป็นปัจจัยของอวิชชาธรรมะเหล่านี้มีอยู่นะเป็นสภาวะที่แท้จริงไม่ใช่คำพูดนะไม่ใช่แค่สักว่าพูดสู้กิเลสไม่ได้หรอกนี่ถ้าเราภาวนาจนถึงสุดขีดเรารู้แจ้งแทงตลอดเราปล่อยวางขันธ์ห้าได้โดยเฉพาะปล่อยวางจิตไปแล้วเนี่ยจิตจะพ้นจากขันธ์ห้านะจิตจะไม่ไปหยิบฉวยขันธ์ห้าถ้าจิตไม่หยิบฉวยขันธ์ห้าชาติก็สิ้นแล้วเพราะชาติคือการที่จิตไปตะครุบเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมานะก็คือไอ้ขันธ์ห้านั่นแหละนะเมื่อชาติสิ้นแล้วการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกต่อไปแล้วกิจที่ควรทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกแล้วนี่มันจะสัมผัสน้ำจะรู้จิตใจมันจะห้าวหาญมากเลยนะหลวงปู่ดูลย์ท่านใช้คำว่าจิตยิ้มเนี่ยท่านบอกว่ามันไม่ใช่ยิ้มมี
ปากมายิ้มนะบอกจิตมันยิ้มเยาะเย้ยกิเลสนะกิเลสเอ้ยต่อไปนี้เองเล่นงานข้าไม่ได้แล้วจำบทอันนี้ได้ไหมที่เจ้าชายสิทธัตถะตอนที่ท่านบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเป็นพระอรหันต์นะท่านอุทานทักตัณหาตัณหาในช่างผู้สร้างเรือนนะเจ้าสร้างเรือนให้เรามาตั้งนานแล้วนะตอนนี้เราทำลายเรือนของเจ้าแล้วเจ้าก็จะไม่มีปัญญามาสร้างเรือนใหม่ให้เราได้อีกแล้วเรือนคือการสร้างภพนี่ท่านเยาะเย้ยตัณหาอย่างเนี้ยที่หลวงปู่ดูลท่านเรียกว่าจิตยิ้มมันเป็นจิตที่เยาะเย้ยกิเลสนะจิตมันห้าวหาญนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะห้าวหาญเกินไปนะไปปฏิบัตินะเวลามีไม่มากนะเวลาเหลือน้อยเรียบปฏิบัติเราไม่รู้ว่าศาสนาพุทธจะอยู่ได้นานแค่ไหนมีฉาทิฏฐินั้นเต็มไปหมดเลยเดียรถีที่ซ่อนอยู่ในผ้าเหลืองนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะต้องต่อไปเราอาจจะหาธรรมะฟังยากเพราะฉะนั้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้อย่าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปแล้วเสียใจทีหลังเบอร์หนึ่งปฏิบัติในชีวิตประจำวันนั้นในรูปแบบสม่ำเสมอด้วยการบริกรรมและเจริญเมตตารู้สึกว่าจิตตั้งมั่นมากขึ้นเห็นเบื้องหลังจิตใจในการทำพูดคิดเพราะอยากให้คนรักเรามองเราดียังติดดียึดดีอยากประคองสภาวะที่ดีรวมถึงพยายามส่งจิตเข้าข้างในเพราะอยากดีอยากรู้สภาวะควรพัฒนาอย่างไรต่อไปดีครับให้รู้ทันความอยากนะความอยากเนี่ยทำให้เราปรุงแต่งไม่เลิกที่จิตเราติดล็อกอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมเพราะว่าเราเข้าไปปรุงมันนะธรรมะจริงๆไม่ได้อยู่ข้างในนะและธรรมะก็ไม่ได้อยู่ข้างนอกนะธรรมะมันอยู่ตรงทุกคนทุกแห่งแหละมีสติที่ทำอยู่มันยังติดสมถะอยู่นิดหนึ่งนะถอยออกมาอยู่กับโลกให้ได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงในร่างกายในจิตใจรู้สึกเอานะจะได้เดินปัญญาไปได้ไกลกว่านี้อีกมีโอกาสที่จะดีกว่านี้อีกเยอะนะงั้นอย่าติดอยู่แค่สมาธิเบอร์สองเข้าใจขึ้นว่าการภาวนามีดีมีเสื่อมเข้าใจการภาวนามากขึ้นเข้าใจทุกข์มากขึ้นเด็ดเดี่ยวแต่ไม่พุ่งทะยานแบบที่ผ่านมาสะสมสติในปัจจุบันเป็นขณะไปขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะการปฏิบัติต่อด้วยค่ะก็สะสมไปนะรู้กายรู้ใจไปนะอย่าภาวนาอย่าเรียนรู้ธรรมะด้วยการคิดนะยังติดคิดเยอะเลยรู้สึกไหมนะเมื่อมันคิดมันเจือปนเข้าไปต่อไปนี้รู้ไม่ใช่คิดเอานะมือลงไปเงี้ยรู้สึกแล้วไม่ต้องคิดว่าทำยังไงจะบรรลุทำยังไงจะดีเห็นไหมนี่คิดเอาทางนั้นเลยพอคิดเสร็จแล้วสิ่งที่ตามคิดมาก็คือทำนะจะทำอย่างโน้นจะทำอย่างนี้ไม่ต้องรู้สึกเอารู้สึกกายอย่างที่กายเป็นรู้สึกใจอย่างที่ใจเป็นอย่างขณะนี้เกร็งอยู่รู้สึกไหม มันเกร็งอย่าให้หลงไปในโลกของความคิดนะอยู่กับความรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกอะไรเงี้ยรู้สึกไหมนะความรู้สึกสำคัญกว่าความคิดนะเพราะความคิดนะเราคิดตามกิเลสนะเป็นธรรมชาตินะไม่ได้ว่าเบอร์สองหรอกใครๆมันก็คิดเข้าข้างตัวเองทั้งนั้นแหละนะนี่ความคิดเลยเชื่อมันไม่ได้แต่ความสุขความทุกข์เนี่ยนะหลอกไม่ได้ใจเราจะสุขหรือใจเราจะทุกข์หลอกมันไม่ได้มันจะสุขเราก็เห็นมันจะทุกข์เราก็เห็นแต่ความคิดเนี่ยไม่ใช่สภาวะมันหลอกเอารู้สึกตัวยิ้มหวานขยับแข้งขยับขาหน่อยนั่งให้มันผ่อนคลายต้องอย่างนี้จิตตรงนี้ดีกว่าตะกี้รู้สึกไหมต้องใช้จิตอย่างนี้นะใช้จิตนี้นะเราไม่ได้ฟิตเตรียมฟันหัวคนอื่นแล้ว
สร้างท่านะดูเดือดไม่ใช่ ใช้ใจปกติดีรู้สึกไปนะแกตกละ เดี๋ยวก็ทำอีก เพราะมันเคยชินนะเบอร์สาม เบอร์สามจิตรวมตั้งมั่นเห็นอาสวะคล้ายมีเปลือกแข็งๆหุ้มจิตแล้วแตกออกแล้วกลับมาคุมจิตอีกครั้งเวลานอนมีเสียงดังเหมือนฟ้าผ่ามีแสงสว่างจิตมีสติมากขึ้นจิตเป็นหนึ่งเป็นธาตุรู้จิตเห็นทุกข์มากจิตคืนจิตให้โลกจิตสว่างเป็นเนื้อเดียวกับโลกอยากถามว่าเป็นสภาวะอะไรคะก็เป็นอย่างที่มันเป็นแหละไม่ต้องใส่ชื่อให้มันหรอกนะภาวนาไปสังเกตดูใจเรายังยึดอะไรไหมอะไรเงี้ยถ้ายังยึดอยู่ก็ยังทุกข์ได้อีกค่อยดูค่อยรู้ไปที่ภาวนาดีนะภาวนาได้ดีแต่ภาวนาแล้วไม่เอานะไม่ได้ภาวนาเพื่อเอาอะไรทั้งสิ้นไม่ได้ภาวนาจะเอามรรคผลนิพพานอะไรไม่เอาเลยภาวนาเพื่อจะวางดูกายแล้วก็วางกายได้นะดูเวทนาดูจิตนะดูเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นไตรลักษณ์แล้ววางเราภาวนาเพื่อวางนะแต่ใจมันยังมุ่งภาวนาจะเอาอยู่นะยังจะมุ่งอยากได้นิพพานอะไรเงี้ยนั้นสังเกตใจนะถ้าใจยังจะเอาอยู่เนี่ยงานของเรายังไม่จบหรอกเบอร์สี่ภาวนาดีนะเบอร์สามดีมากๆเบอร์สี่เบอร์สี่ปฏิบัติโดยไหว้พระสวดมนต์และดูความรู้สึกในชีวิตประจำวันจากที่หลงไม่รู้จักกิเลสเลยตอนนี้รู้มากขึ้นโดยเฉพาะตัวที่เป็นโทสะและอกุศลจะเห็นได้ทันทีเห็นว่ามีแรงดันเกิดขึ้นจากหน้าอกไม่ทราบว่าปฏิบัติถูกต้องไหมคะถูกไอ้แรงที่ดันที่หน้าอกเรานะขึ้นมาเนี่ยตัวตัณหานะตัวตัณหาผลักขึ้นมาแล้วถ้าเราไม่มีสติมันก็ครอบหัวเราเลยบงการคล้ายๆวัวควายนะเขาเชือกผูกคอลากไปทางไหนก็ต้องไปเราโดนตัณหาลากไปเรื่อยๆนะคอยรู้ทันไว้ภาวนาอย่างนี้ก็ดีแล้วละรู้บ่อยๆเบอร์ห้าปฏิบัติในชีวิตประจำวันและทำในรูปแบบทุกวันปัจจุบันดูเวทนาและจิตเป็นหลักเห็นการเกิดดับเกิดเองดับเองมีจิตกุศลและอกุศลสลับกันตลอดเวลาขอหลวงพ่อแนะและสอนดูสภาวะด้วยค่ะไอ้ที่ดูนั่นแหละสภาวะเราดูสภาวะอยู่แล้วแต่ดูแล้วต้องเป็นกลางนะสภาวะอันนี้ชอบสภาวะอันนี้ไม่ชอบอะไรเงี้ยสภาวะอันนี้อยากได้มาแล้วอยากรักษาสภาวะที่ไม่ชอบอยากผลักมันออกไปอะไรเงี้ยก็รู้ทันมันนะรู้ทันใจยังไม่ค่อยเป็นกลางเบอร์สามเพิ่มสติขึ้นนิดหนึ่งตอนนี้สติอ่อนลงไปอ่อนนะเพิ่มสติขึ้นรู้สึกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะกี้มันไหลไปเบอร์อะไรละเบอร์ 6ครับเบอร์ 6อ้าวเบอร์ 6ปฏิบัติดูกายจนเห็นจิตทำงานดูเกิดไม่ค่อยทันแต่เห็นดับได้มากกว่าความรู้สึกสุขทุกข์น้อยลงเห็นจิตเฉยๆไม่แน่ใจว่าทำให้เฉยเองหรือเปล่าคะมันปนกันนะสติปัญญาเราก็สูงขึ้นเห็นความจริงเยอะขึ้นมันก็เฉยขึ้นแต่ขณะเดียวกันมันก็อยากเฉยด้วยก็พยายามไปทำให้มันเฉยด้วยให้รู้ทันเอานะตรงเนี้ยมองออกไหมบางทีเราก็แต่งให้มันเฉยอย่าไปแต่งให้มันเฉยความปรุงแต่งไม่ว่าจะดีวิเศษแค่ไหนนะก็นำทุกข์มาให้ทั้งสิ้นแหละอย่าบังคับจิตแล้วรู้สึกไหมอย่าไปบังคับมันรู้สึกอย่างที่มันเป็นมันแน่นไปแล้วตอนนี้มันตื่นเต้นนะ
ยังตื่นเต้นเลยแน่นไปทำอีกนะใช้ได้นะดีเบอร์7 เบอร์ 7มีสติรู้การเคลื่อนไหวของกายและเห็นจิตชัดขึ้นในรูปแบบจะเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิวันละ 30-40 นาทีช่วงนี้มีโมหะครอบเยอะรู้สึกมึนๆเบลอๆและง่วงซึมบ่อยๆขอแนวทางการปฏิบัติต่อด้วยครับเวลาซึมไม่ต้องฝืนนะรู้สึกร่างกายไปไอ้ที่ซึมมันจิตมันซึมไปแต่ร่างกายนะเรารู้สึกเรื่อยๆนะมันจะมีแรงขึ้นมาจิตมีกำลังไอ้ที่ครอบซึมอยู่มันทะลุออกไปนะตรงนี้บังคับมากไปรู้สึกกายนะไม่ได้เพ่งกายนะไม่เหมือนกันแค่รู้สึกเห็นไหมร่างกายหายใจไม่ต้องจงใจหายใจนะถ้าจงใจเดี๋ยวเหนื่อยหายใจธรรมดาเราหายใจอยู่แล้วนะยิ้มหวานสิขยับมือหน่อยรู้สึกไหมมันขยับมันยังเกร็งอยู่ดูออกใช่ไหมอันนี้เรายังบังคับกายอยู่นะให้รู้เฉยๆเนี่ยมันจะมีแรงหนืดขึ้นมาเราบังคับมันรู้สึกเฉยๆนี่ทำอีกนะที่ทำอยู่ดีขยันดีเบอร์ 8เบอร์ 8หลวงพ่อสอนให้ใช้ใจธรรมดาไปเรียนรู้สภาวะธรรมสังเกตแล้วพบว่าจิตที่นิ่งไม่ปกติเป็นเพราะโรคและที่เคยรู้สึกทุกข์มากเพราะใจที่ไปดูถลำลงไปคลุกอยู่กับสังขารและความปรุงแต่งขอหลวงพ่อชี้แนะข้อผิดพลาดในการปฏิบัติด้วยค่ะไม่ผิดหรอกนะดูอย่างนี้แหละสังเกตไหมถ้าเราถลำลงไปนะก็ถูกมันครอบก็จมลงไปในกองทุกข์นะถ้าเราจิตเรามีกำลังมันถอนออกมาไม่ได้เจตนาถอนออกมาด้วยนะถ้าเจตนาถอนออกมามันจะแข็งทื่อๆนะเรามีสติไปนะจิตมันค่อยถอนตัวขึ้นมาเป็นคนรู้คนดูนะใช้ได้ที่ทำอยู่วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะแต่ที่เทศวันนี้เยอะนะเนื้อหาเยอะมากๆเลยหลวงพ่อเทศไม่ค่อยมีบริบทอะไรเยอะหรอกนะมันธรรมะจะเป็นตัวหลักๆของการปฏิบัตินี่ธรรมะที่พูดแต่ละวันเนี่ยมันจะเยอะตั้งแต่ระดับธรรมดานะตั้งแต่เบสิกจนถึงระดับที่ประณีตขึ้นทำไมต้องพูดอย่างนั้นพวกเราหลากหลายบางคนก็ภาวนามาเยอะแล้วบางคนเพิ่งอยากเริ่มต้นอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็เลยเวลาเทศเลยต้องเทศอย่างนี้แล้ววิธีนี้เป็นวิธีที่หลวงปู่ดูลย์ท่านสอนมาบอกการแสดงธรรมเนี่ยจะมีอรรถรสเนี่ยต้องถึงพร้อมด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวทบางคนต้องเรียนปริยัติก่อนเรียนตามทฤษฎีบางคนก็หาปฏิบัติการปฏิบัติสมถะทำอย่างนี้วิปัสสนาทำอย่างนี้หรือศีลทำอย่างนี้อะไรศีลสมาธิการเจริญปัญญาทำอย่างนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายปฏิเวทว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานไม่ได้ทำแบบไร้อนาคตเรามีเป้าหมายนะคือพ้นจากความปรุงแต่งจะพ้นจากความปรุงแต่งอย่าไปนั่งปรุงแต่งซะเองก็แล้วกันนะเบอร์ 3อย่าไปแต่งมันให้แต่งหยุดวันนี้หลวงพ่อไปก่อนแล้วนะขอให้ทุกคนเจริญในธรรมนะ